제가 알고 있는 태국어 중에 두 번째로 좋은 태국어를 해볼게요. มีภาษาไทยคำที่สองนะคะที่ผมชอบมากที่สุดนะคะเดี๋ยวผมจะพูดให้ทุกคนฟังค่ะ 첫 번째는 뭐죠? ข้อคำแรกคืออะไรคะ 두 번째는 แล้วข้อที่สอง 버자이폼 초에람 떠이나가 뭐죠? 귀여운 표정